เมนูแสนสนุกใน Kids DIY ค่ะวันนี้จะชวนน้องๆมา DIY เพิ่มสีสันให้กับบราวนี่กันไปดูวิธีทำบราวนี่เลโก้กันเลยค่ะมาเริ่มลงมือทำกันค่ะเริ่มจากละลายไวท์ช็อกโกแลตแล้วก็นำมาผสมกับสีผสมอาหารสีต่างๆใครชอบสีไหนเลือกได้ตามชอบเลยนะคะนำไวท์ช็อกโกแลตค่ะมาราดบนบราวนี่ให้ทั่วเลยเสร็จแล้วก็นำช็อกโกแลตเคลือบน้ำตาลมาติดค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะบราวนี่เลโก้ของเราแค่นี้เราก็เปลี่ยนโฉมขนมเดิมๆให้หน้าตาเปลี่ยนไปด้วยวัตถุดิบใกล้ตัวได้แล้วครั้งหน้า Kids DIY จะมีเมนูไหนมาให้สนุกกันอีกนะคะกด Subscribe Kids Kitchen เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ